โอ้น้าแม่นถ้ามันไปแข่งขันกีฬาโอ้แข่งขันภาษาไทยป้าดเป็ดเพิ่นบ่ปล่อยมื้อนี้มันจืน โอ้ไปแข่งขันเลยเขามาบัดคำเตยนี่เดี๋ยวสิออกไปสีชมพูไปนี่ออกไปดงสวรรค์แล้วกับเขาบ้านเขาโรงเรียนตั้งบ่ปล่อยจักมือแล้วก็ฝนตกอีกแล้วค่ะอ๋อพ่อใหญ่เราเห็นยัง ไปบุ๊กเอาบ่เอานี่จะได้ก็เอาไปยังวะมาบ่ทานสวนกันค่ะเว้สักใครก็โทรมาหาไอ้นิดใช่สมองตามไปเบิ้งเป็ดที่ขอบป่ะ